อยู่เปล่ามันอยู่เปล่าเฮ้ยมันลงเล่นมันลงเล่นมันขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิไอ้เหี้ยยัดแม่มึงรู้มากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอ่ะไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณคนกาญจนบุรีเขาจะให้กูไปเล่นเมืองกาญเลยมึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอไอสัตว์เอาต้นตีนคิดเหรอมึงเอาแค่มึงตัวรอดแล้วมึงไม่ได้คิดเหรอว่าคนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาวอ่ะไอ้เหี้ยคิดว่ามึงมีอำนาจเหรอมึงเป็นผู้ว่ามึงมีอำนาจเหรอกูไม่ได้เป็นผู้ว่ากูเป็นแค่แอดคาราบาวกูไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้นแต่กูพูดความจริงและกูนำเสนอความจริงและกูทำเพื่อชาติบ้านเมืองแบบจริงๆกูไม่ได้เป็นข้าราชการแบบพวกมึงที่เลี้ยงกระโปงเพื่อให้ได้ตำแหน่งแล้วก็รักษาตำแหน่งเลี้ยงกระโปงไปเรื่อยรักษาตำแหน่งไอ้สัตว์ไอ้เด็กเมื่อวันซืนเฮียกูเล่นไม่ได้แล้วมึงโมโห